สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวลาลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเนื่องในวันมาฆบูชาเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับการตั้งใจการที่เราจำเป็นต้องอบรมต้องฝึกตนบ่อยๆอย่างนี้นะก็ให้พากันระลึกให้ได้ว่าเนื่องจากว่าการฝึกตนของเราเนี่ยมันยังน้อยไปเราไม่ได้ฝึกตนมามากตั้งแต่ก่อนมาคือตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นแหละมาการฝึกฝนอบรมตนนี่มันน้อยไปเพราะฉะนั้นเกิดมาชาตินี้นะเรามันถึงได้สมองทึบในเรื่องศีลธรรมเรื่องธรรมะอันสุขุมลุ่มลึกเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ไม่สามารถจะบรรลุได้ง่ายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าการฝึกฝนอบรมตัวของเราเองทุกคนนี่แหละมันน้อยไป ระลึกถึงตนให้มันได้ ท่านผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อนนั้นมากพอสมควรแล้วอย่างนี้พอเกิดมาชาตินี้ท่านฟังธรรมท่านก็รู้ทำได้ทันทีสามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ในขณะที่ฟังธรรมจบลงก็มีบางพวกก็ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในแนวทางปฏิบัติได้ทันทีแล้วก็จำเอาแนวทางนั้นไปปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติไปก็เห็นผลไปทันทีจิตใจก็ดูดดื่มในธรรมะนั้นไปเรื่อยๆในที่สุดท่านก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้นี่ท่านผู้ที่ฝึกตนมามากนะย่อมเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าใครๆที่ไม่ได้ฝึกตนมาเท่าที่ควรก็มาบรรลุได้มาฆบูชาแต่ว่าบังเอิญปีนี้มัน8-2 หนก็ต้องได้เลื่อนไปเดือน4 เพ็ญต้องเลื่อนมาฆบูชาไปเดือน4 เพ็ญเดือน4 เพ็ญนี่เป็นกลางเดือนวันนี้เราก็ถือว่าเป็นวันที่คล้ายกับวันที่พระศาสดาได้ทรงปรงพระชนมายุสังขารก็ให้พากันน้อมนึกถึงพระโอวาทย่อๆของพระองค์ซึ่งพระองค์สุ2,500 รูปตั้งแต่ครั้งนั้นพระโอวาทโดยย่อที่ทรงแสดงนั้นก็ทรงสั่งสอนให้ละความชั่วทำความดีแล้วก็ชำระจิตใจให้ผ่องใสสะอาดจากกิเลสบาปธรรมทั้งหลายอันนี้เป็นโอวาทย่อๆโอวาทที่เป็นจำนวนมากๆนั่นก็มารวมลงในโอวาทย่อๆ3 อย่างนี้เองนะไอ้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะหลายเรื่องหลายรส
อันหมู่นั้นนะความมุ่งหมายแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ฟังทั้งหลายนั้นได้มาพิจารณาตัวเองว่าความชั่วมีในตัวของตนอย่างไรบ้างเมื่อได้ทราบคำสอนของพระพุทธองค์แล้วนะแล้วก็มาพิจารณาดูว่าความชั่วที่พระศาสดาทรงแสดงไว้นั้นนะตนได้ละแล้วหรือยังหรือว่ายังทำอยู่นี่แหละทรงพระประสงค์จะให้มาสำรวจตรวจตราดูตนของตนเองนี่ให้รู้ให้เข้าใจให้รู้เรื่องของตัวเองหมายความว่าอย่างนั้นเมื่อรู้ว่าบาปอย่างนี้อย่างนี้ตนได้ละมาแล้วอย่างนี้ยังไม่ได้ละอย่างนี้ก็จะได้ละบาปที่มันยังหลงเหลืออยู่นั้นให้มันหมดไปสิ้นไปแล้วกุศลคุณงามความดีอะไรที่ตนยังไม่ได้ทำก็ดีหรือว่าทำมาแล้วก็ดีก็ต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้พยายามทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อเรารู้ว่าเรายังไม่ได้ทำส่วนใดที่ทำมาแล้วก็จะได้พยายามรักษาไว้ไม่ให้มันเสื่อมอันนี้แหละความมุ่งหมายของโอวาทย่อๆอันนั้นนะแล้วบัดนี้การที่บุคคลจะมาละความชั่วทำความดีได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงเดียวนี้หากว่าบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิลงไปเช่นนี้มันก็ยากที่มันจะมีกำลังใจมาละความชั่วแล้วก็ทำความดีให้ยิ่งขึ้นไปได้ดังนั้นแหละในพระโอวาทย่อๆ3 ข้อนั้นข้อสุดท้ายจึงว่าการฝึกฝนอบรมจิตให้ผ่องใสสะอาดเนี่ยนับว่าเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตรัสรู้ในโลกนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าคนในยุคใดสมัยใดในกัปใดกันใดก็ตามที่ล่วงมาแล้วก็ดีหรือที่จะเกิดต่อไปเบื้องหน้าก็ดีก็ล้วนตั้งแต่มีกิเลสตัณหาอวิชชาต่างๆหมู่นี้แหละติดตามมาตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้มันถึงได้เกิดเป็นรูปเป็นนามอันนี้ขึ้นมาเรียกว่าพูดง่ายๆว่าอวิชชาตัณหานั่นแหละมันปั่นจิตใจของคนเราให้จิตนี้ใช้กายทำใช้วาจาพูดดีบ้างชั่วบ้างสลับกันไปอย่างนี้ตกลงว่าคนหนึ่งที่ท่องเที่ยวมาในสงสารเนี่ยเมื่อยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมแล้วมันก็ทำทั้งกรรมดีทำทั้งกรรมชั่วพร้อมกันมาบางคนก็บางชาติก็ทำกรรมดีมากกว่ากรรมชั่วก็มีทีนี้บางชาติก็อาจจะทำกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีก็มีมันจะครรณนาไม่ได้เลยชีวิตของมนุษย์เรานะทั้งนี้ก็เพราะว่ามันยังไม่มีปัญญายังไม่มีความรู้ความฉลาดยังไม่ได้อบรมจิตใจให้สงบระงับให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีเรียกว่าเป็นจิตสามัญธรรมดาทั่วๆไปบัดนี้มันก็เกี่ยวกับการสังคมกันอีกด้วยบัดนี้นะการคบหาสมาคมบางชาติที่เกิดมาบังเอิญได้คบกับคนพาลเข้าไปคนพาลก็ชักจูงให้ไปกระทำความชั่ว
เช่นนี้มากกว่าการกระทำความดีหลังจากหมดอายุสังขารแล้วกรรมชั่วนั้นมันก็นำไปสู่ทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่ภูมิใดภูมิหนึ่งมีนรกเป็นต้นบางชาติเกิดมาในโลกนี้แล้วได้มาพบกับนักปราชญ์บัณฑิตได้สมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตนักปราชญ์ท่านก็จะแนะนำให้แต่ทำแต่ความดีทางใดเป็นทางแห่งความชั่วท่านก็จะแนะนำให้ละให้เว้นไปเมื่อได้ปฏิบัติตามโอวาทของนักปราชญ์นั้นแล้วผู้นั้นก็จะได้มีบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจของตนมากกว่าบาปในชาตินั้นเรียกว่าเป็นผู้สั่งสมบุญกุศลให้ได้มากกว่าบาปเมื่อหมดอายุสังขารแล้วบุญกุศลนั้นก็จะนำดวงจิตนี้ไปเกิดในที่มีความสุขความสบายไปถ้าเกิดมาเป็นคนก็เรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์โดยลาภยศสรรเสริญมีอายุยืนยาวนานมีผิวพรรณผ่องใสมีสติปัญญาดีก็ด้วยอานิสงส์ที่ได้คบหาสมาคมกับคนดีคนดีแนะนำให้กระทำความดีได้หลายอย่างอานิสงส์อันนั้นแหละมันติดตามมาตกแต่งให้อย่างผู้ที่ได้มีศรัทธาเข้ามาบวชเรียนในพุทธศาสนาอย่างนี้ก็เข้าใจว่าแต่ก่อนนั้นก็คงได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนามาถ้าไม่ได้ออกบวชก็ได้รักษาศีลอุโบสถการรักษาศีลอุโบสถเสมอไปนี่ท่านว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้เกิดไปชาติต่อไปนั้นก็จะได้บวชเรียนเขียนอ่านในพุทธศาสนาเรียกว่าใจน้อมไปในเนกขัมมะบารมีเพราะว่าการรักษาอุโบสถศีลนี่มันเป็นการเว้นจากความเพลิดเพลินมัวเมาในกามคุณทั้งหลายมีแต่ใจน้อมไปสู่ความสงบระงับข้อบัญญัติในศีลอุโบสถ8ประการนั้นใน3ข้อตอนปลายนั้นก็ล้วนตั้งแต่เป็นข้อบัญญัติห้ามเพลิดเพลินในกามคุณทั้งนั้นเลยแต่เพราะฉะนั้นแหละอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถนี้มันจึงส่งให้มีจิตใจน้อมไปในทางบวชเบื่อหน่ายในการครองเรือนถ้าว่าผู้ใดไม่คิดว่าจะรักษาศีลอุโบสถเลยสำหรับผู้ครองเรือนเนี่ยว่าอย่างมีก็มีแค่ศีล5เท่านั้นเมื่อเกิดไปชาติใดภพใดก็จะเป็นผู้ครองเรือนอยู่นั้นแหละไม่คิดที่จะออกบวชเพราะไม่มีบุญกุศลอันสูงกว่านั้นน่ะมากระตุ้นเตือนใจให้คิดน้อมไปในทางเนกขัมมะบารมีดังกล่าวนั้นก็ได้ครองเรือนอยู่นั้นจนตลอดชีวิตมันเรียกว่าบุญกรรมนี่ยุติธรรมมากทีเดียวแหละผู้ใดทำบุญกุศลประเภทใดบุญกุศลประเภทนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันไปตามประเภทของบุญนั่นแหละผู้เคยเป็นนักบวชมาแต่ก่อนเกิดมาชาตินี้ก็พอใจในการบวชอย่างนั้นแหละผู้ที่ชอบใจในการครองเรือนมาแต่ก่อนเกิดมาชาตินี้มันก็มาพอใจในการครองเรือนผูกพันอยู่กับเรือนได้ทำบุญทำกุศลไปตามกำลังของผู้ครองเรือนบางท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์อยู่ตอนที่เป็นคฤหัสถ์อยู่นั่นแหละพอได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจบลงก็สำเร็จอรหันต์เลยก็มีสำเร็จอรหันต์แล้วมาพิจารณาดูสังขารนี่มันชีวิตนี่มันหมดลงแล้ว
ท่านก็ดับขันเข้าสู่นิพพานไปเลยทีนี้ถ้าพิจารณาเห็นว่าอายุสังขารนี่ยังมีอยู่ท่านก็ขอบวชกับพระศาสดาเมื่อได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้วก็มีชีวิตอยู่สืบต่อไปได้จนหมดอายุสังขารก็จึงดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปแต่ผู้ที่สำเร็จอรหันต์เป็นคฤหัสถ์นี่มีจำนวนน้อยเดียวไม่มากไอ้ผู้สำเร็จอรหันต์ที่ได้ออกบวชนี่มีมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจการประพฤติเนกขัมมะบารมีนี่นะมันจึงชื่อว่าเป็นการประพฤติที่ใกล้ต่อพระนิพพานไปเลยเพราะว่าพระนิพพานนั่นเป็นสถานที่รองรับดวงจิตของบุคคลผู้เห็นโทษในกามคุณทั้งหลายผู้เห็นโทษในความผูกพันอะไรต่ออะไรอยู่กับโลกสงสารอันนี้นะเห็นว่ามันยุ่งเหยิงมันเป็นทุกข์มากมันมีแต่ทุกข์มันไม่มีสุขคำว่าสุขก็สุขชั่วคราวไม่ได้สม่ำเสมอไปเลยมีทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขโลกสันนิวาสอันนี้แต่อาศัยกิเลสตัณหามันย้อมจิตใจของคนทำให้คนชื่นชมยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกสมมุติกันว่าน่ารักใคร่น่าพอใจต่างๆที่มันจะยินดีพอใจอยู่กับเพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาตัณหานี่เองผู้ใดที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาตัณหานี่ผู้นั้นจักไม่หลงไหลไปผูกพันยินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกเขาสมมุติว่าสวยๆงามๆเหล่านั้นเลยเพราะว่าเมื่อเพิกอวิชชาออกจากจิตใจนี้แล้ววิชชาคือความรู้บังเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็จะมองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆวันนี้ก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปทั้งที่เป็นส่วนหยาบก็ดีเป็นส่วนปานกลางก็ดีเป็นส่วนละเอียดประณีตบรรจงอย่างไรก็ตามมันก็มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนสักหน่อยเดียวเมื่ออวิชชาดับไปวิชชาความรู้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นความจริงของสิ่งที่ดวงจิตนี่เคยผูกพันมันมานับชาติไม่ถ้วนแล้วนะมันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงได้เลยแบบนี้แต่ที่มันยังผูกพันมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็เพราะมันไม่รู้มันหลงมันเมาเหมือนกับคนเมาเหล้านี่แหละเมื่อเมาเต็มอัตราแล้วไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลยไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรเลยอยากทำอะไรก็ทำไปอยากพูดอะไรก็พูดไปไม่รับผิดชอบในการทำการพูดของตนเลยคนเมาเหล้ามันก็ยังพอทำเนามีเวลาสั่งได้ง่ายหน่อยส่วนเมารักเมาความยินดีพอใจอยู่ในโลกอันนี้นี่มันนานหายจริงๆนะมันนานหายมันเมานานยิ่งกว่าเมาเหล้าแต่มันเมามานี่ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพแล้วที่ล่วงแล้วมาก็ยังไม่สั่งเมาสักทีถ้าว่าพูดถึงความหิวมันก็หิวมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนเหมือนกันที่ล่วงแล้วมาจนมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่อิ่มเนี่ยลองคิดดูแล้วไม่ทราบว่าจะหิวกันไปถึงไหนกันบัดนี้หิวแล้วรับประทานอิ่มไปแล้วนอนหนึ่งก็อยากอีกก็หิวอีกได้ผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ๆมาดีอกดีใจเอามานุ่งมาห่มเข้าไปเหงื่อใครถูกเข้าไปซักเข้าไป
เศร้าหมองไปชำรุดไปนอนนึงก็อยากได้คู่ใหม่มาสวมใส่เข้าอีกแล้วใช้ไปก็ชำรุดไปแล้วก็เกิดหิวขึ้นมาอีกแล้วอันนี้เปรียบให้ฟังไอ้ความหิวในกามคุณอื่นๆมันก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันเลยไม่แปลกกันเลยนั่นแหละมันหิวอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนั่นเองแหละถ้าหากว่ามันเที่ยงแล้วมันก็คงไม่หิวแน่ได้อะไรมาแล้วก็เที่ยงยั่งยืนไม่มีชำรุดทรุดโทรมไม่มีเศร้าหมองเลยอย่างนี้นะมันก็คงไม่หิวกันแหละมันก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาแหละแต่นี่เพราะเหตุว่ามันเมื่อได้มาแล้วมันรู้จักชำรุดทรุดโทรมไปมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยก็เลยผิดหวังไปแล้วทีนี้นะความหวังของจิตใจที่มันหลงมันเมานะได้อะไรมาตามชอบใจแล้วก็นึกว่าอยากให้สิ่งเหล่านั้นยั่งยืนตลอดไปไม่อยากให้มันแปรผันไปเลยอย่างนี้นะแต่แล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวังอย่าว่าตั้งแต่วัตถุภายนอกเลยแม้แต่วัตถุภายในคืออัตภาพร่างกายอันนี้เหมือนกันเมื่อแรกเริ่มใหม่ๆมามันก็รู้สึกว่าเปล่งปลั่งดีรูปร่างกายอันนี้ผิวพรรณวรรณะอะไรก็ผุดพองเต้นสามศอกออกสามวากินได้นอนหลับดีทุกสิ่งทุกอย่างขั้นเมื่ออยู่นานปีนานเดือนนานวันเข้ามาเท่าไรอัตภาพนี้มันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆดังที่มันปรากฏทุกคนนี่แหละมันก็ทรุดโทรมไปเรื่อยๆไปอย่างนี้นะแต่สำหรับผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่ได้ความคิดมันไม่ได้พิจารณาเลยมีแต่เมาท่าเดียวเมาในสิ่งที่ตนต้องการที่ตนปรารถนาตนปรารถนาสิ่งใดใจก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นแหละอยากได้สิ่งนั้นมาเป็นของตนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตนไม่คำนึงถึงอัตภาพร่างกายอันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิตนี่เลยนั่นแหละเรือนร่างอันนี้มันจะปีปัดแปรปรวนมันจะแตกจะดับเมื่อไรไม่ได้คำนึงถึงฉะนั้นคนเรามันถึงละตัณหาความอยากไม่ได้เลยเนื่องจากมันไม่ได้มาทวนกระแสจิตเข้ามาภายในมาพิจารณาอัตภาพร่างกายอันนี้มันไม่พิจารณาเลยเมื่อมันพิจารณามันก็ไม่เบื่อหน่ายเมื่อมันไม่เบื่อหน่ายมันก็ไม่คลายความอยากความปรารถนาในโลกสงสารอันนี้บัดนี้เมื่อเวลาความเจ็บไข้ไม่สบายมาถึงเข้านั่นแหละบัดนี้ข้าที่ตนไม่ได้มาพิจารณาร่างกายอันนี้ให้รู้เท่าล่วงหน้าไว้มันก็มีแต่ความทุกข์ความโศกมีแต่กลัวตายบัดนี้นะเจ็บหนักเข้ามาแล้วก็กลัวตายแล้วใจมันผูกพันอยู่กับสิ่งใดก็เรียกร้องหาสิ่งนั้นเหมือนอย่างไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งแต่ในอดีตการนั่นแหละได้สามีเป็นคนดีแต่สามีเป็นคนเมืองอื่นเมื่อแต่งงานกันแล้วสามีก็พาภรรยามาบ้านตัวเองสามีนั่นเป็นผู้ไปศึกษาความรู้ทางการยิงธนูแม่นยำมากพอพาภรรยาเดินทางมาระหว่างทางกลางดงไปเจอพวกโจรหมู่หนึ่งมีอยู่50 คนโจรเหล่านั้นก็จะมาแย่งเอาภรรยาบัดนี้ฝ่ายสามีนี่ก็ต่อสู้กับโจรบัดนี้ยิงโจรตายไปแล้ว49 คนตายไปแล้ว49 คนยังเหลือคนที่50คือนายโจรบัดนี้ยิงก็ไม่ถูกกันกอดปล้ำกันเข้าไปนายโจรก็ล้มลงฝ่ายสามีของนางนี่ก็เรียกให้ภรรยาเอาดาบมาให้บัดนี้ภรรยาไปเห็น
โจรนายนั้นเข้าเกิดรักให้นายโจรนั้นก็เลยเอาด้ามดาบให้นายโจรเอาปลายดาบให้สามีของตัวเองนายโจรก็เลยสังหารสามีของตัวเองให้ตายลงไปในวันนี้ฝ่ายหญิงคนนั้นก็ไปเป็นเมียของนายโจรนายโจรนั้นคิดได้แบบนี้หญิงคนนี้นะมันเป็นคนหลายใจกับสามีของตนแท้ๆนะยังไม่รักนะมารักคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้ฆ่าสามีของตนเองตายถ้าเราเอาหญิงคนนี้ติดตามไปเมื่อหญิงคนนี้ไปเห็นชายอื่นมันก็จะพอใจกับชายอื่นแล้วก็จะนัดชายอื่นมาฆ่าเราให้ตายเหมือนกันกับสามีเก่าของแกนั่นแหละว่าแล้วนายโจรก็ลวงภรรยาบอกว่าเรือที่จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้นนะมันลำเล็กขี่ได้คนเดียวเท่านั้นน่ะเพราะฉะนั้นเธอจงอยู่ที่ฝั่งนี้ก่อนเราจะเอาสิ่งของนี่ใส่เรือไปข้ามไปฝั่งโน้นเมื่อไปถึงฝั่งโน้นแล้วเราเอาสิ่งของออกจากเรือแล้วเราจะเอาเรือกลับมาเอารับไปภรรยาก็เชื่อสามีข้ามไปถึงฝั่งโน้นแล้วก็ไม่กลับมาเอาภรรยาแล้ววันนี้ฝ่ายภรรยาก็เรียกร้องอ้อนวอนขอให้สามีมารับเอายังไงสามีก็ไม่มาเดินหนีไปซ้ำฝ่ายภรรยาก็เรียกร้องหาสามีว่าผัวเอ้ยไปตามริมแม่น้ำนั่นเลยไปตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกาเวาหรือว่านกดุเวานกดุเวามันร้องว่าผัวเอ้ยนั่นแหละเพราะมันอะไรผัวตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นคิดถึงทั้งผัวเก่าแล้วคิดถึงเรื่องผัวใหม่เอาผัวใหม่ทอดทิ้งแล้ววันนี้ก็คิดถึงผัวเก่าโอ้ยถ้าหากว่าเราเอาด้ามดาบให้ผัวของเราเสียแล้วเราก็จะไม่ได้พลัดพรากจากผัวเพิ่นว่าวันนี้ก็ร้องไห้คร่ำครวญหาผัวอันนี้แหละขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ที่มีใจผูกพันอยู่ในกามคุณนี้เป็นจิตใจที่หลอกแหละเลวไหลใจไม่ตั้งมั่นเลยพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วทุกคนนะให้พึ่งพากันฝึกฝนจิตใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปเป็นสมาธิเจริญปัญญาให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วก็จะได้รู้แจ้งความจริงของชีวิตกรรมดีกรรมชั่วอันนี้นี่มันไม่จบสิ้นลงง่ายๆดอกมันต้องพิจารณากันเรื่อยไปหลักของพระพุทธศาสนามันอยู่ตรงนี้ถ้าใครไม่รู้แจ้งในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่แล้วผู้นั้นชื่อว่ายังไม่รู้แจ้งคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องกล้วยๆนะกรรมดีกรรมชั่วอันบุคคลจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้นั่นก็เพราะเหตุว่ามันไม่รู้แจ้งนี่เองเนี่ยเมื่อมันไม่รู้แจ้งกรรมชั่วแล้วมันก็ทำกรรมชั่วใส่ตัวแล้วกรรมชั่วที่ทำมาแล้วมันก็ละไม่ได้เพราะมันไม่รู้นี่ไม่รู้ว่ามันชั่วนั่นแหละเมื่อไม่รู้แจ้งในกรรมดีมันก็ทำกรรมดีใส่ตัวเองไม่ได้อย่าไปเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วนะเราต้องศึกษาให้เข้าใจไว้ทุกคนเลยทีเดียวคำว่ากรรมแปลว่าการกระทำไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นคำว่ากรรมอันนี้นะแล้วมันเป็นคำกลางมันยังไม่ดีไม่ชั่วทีนี้
มันจะดีจะชั่วได้มันขึ้นอยู่กับเจตนาความจงใจหรือว่าความคิดนึกของดวงจิตนั่นเมื่อจิตคิดดีท่านก็ว่ากุศลกรรมแบบนี้นะเอากุศลกรรมเข้าใส่ถ้าจิตนี่มันคิดชั่วท่านก็เอาอกุศลกรรมเข้าใส่อกุศลนี่ถ้าแปลให้ได้ความหมายอย่างแท้จริงแล้วก็หมายถึงความคิดที่ไม่ฉลาดนั่นเองแหละความคิดผิดเห็นผิดเห็นว่าความคิดอย่างนี้เป็นบาปเห็นว่าไม่เป็นนี่อย่างนี้เราเรียกว่าความคิดไม่ฉลาดไม่รู้จริงตามเป็นจริงเห็นคิดอย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลเข้าใจว่าไม่ใช่บุญกุศลซะแล้วไปอย่างนี้นะความคิดที่ไม่ฉลาดไม่ประกอบไปด้วยปัญญา ดังนั้นเราต้องศึกษาให้เข้าใจความคิดที่เป็นบุญกุศลในหลักธรรมวิภาคท่านก็กล่าวไว้แล้วคิดไม่โลภไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนในทางทุจริตคิดไม่โกรธคือรู้จักให้อภัยแก่บุคคลผู้ล่วงเกินตนใครมาทำละลาบละล่วงกับตนแทนที่ตนจะโกรธเอาเรื่องเอาราวไม่เอายกโทษให้เขาไปซึ่งท่านกล่าวว่าเมตตานั่นแหละ ความคิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าความคิดที่เป็นกุศลความคิดมองเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วโลกหน้ามีจริงนรกสวรรค์พระนิพพานมีจริงข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางให้ถึงซึ่งสวรรค์พระนิพพานนั้นมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงจริงธรรมทั้งมวลเป็นอนัตตาจริงไม่มีผิดอันนี้ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจอย่างนี้ท่านเรียกว่าความฉลาดหรือว่ากุศลธรรมก็ว่าหมายถึงธรรมะอันเป็นไปเพื่อความเฉลียวฉลาดนี่แหละคำว่ากุศลธรรมนะให้พึงพากันเข้าใจเราดำริเห็นบาปว่าเป็นบาปจริงเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลยความเห็นของเราพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอย่างนี้เป็นบาปเราก็เห็นตามเราเห็นด้วยปัญญาของเราว่าเป็นจริงแท้อย่างนี้นะแล้วก็สามารถเว้นจากบาปนั้นได้พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่างนี้เป็นกุศลคือความไม่โลภกับเมื่อได้ให้ทานไปมันก็เป็นกุศลนะผู้ใดมีปัญญาหาเงินหาทองเข้าของได้แล้วก็ละความตนีหวงแหนให้ทานได้นั่นก็เป็นกุศลของผู้นั้นเรียกว่ากุศลธรรมนั่นแหละบุคคลใดเป็นผู้ละความโกรธได้ด้วยอำนาจแห่งปัญญาหรือด้วยเมตตาธรรมแล้วก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่อิจฉาพยาบาทใครไม่คิดเบียดเบียนใครไม่ผูกใจเจ็บกับใครเลยใจเปี่ยมอยู่ด้วยเมตตากรุณาทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้ก็เป็นกุศลธรรมได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรมให้เกิดให้มีขึ้นในตน บุคคลมาเพ่งพิจารณาเห็นว่าบาปนั่นเกิดจากความคิดที่ไม่ดีคิดเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอันนั้นแหละความคิดอย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นบาปความคิดเผื่อแผ่มีเมตตาอารีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่เป็นคนใจจืดใจจาง
ทำอะไรก็เพื่อตนบ้างเพื่อผู้อื่นบ้างแล้วก็มองเห็นสังขารร่างกายอันนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาแล้วก็พิจารณาเห็นว่าการที่ดวงจิตเนี่ยหลงยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาเช่นนี้นั่นเรียกว่าเป็นความทุกข์การที่มองเห็นว่าจิตใจนี่มายึดปล่อยวางขันธ์ห้าไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอย่างนี้เรียกว่ามีความเห็นถูกเห็นชอบตามความเป็นจริงจิตใจของผู้นั้นก็จะไม่มีทุกข์เพราะใจเป็นทุกข์อยู่นี่ก็เพราะมาหวั่นไหวไปกับขันธ์ทั้งห้านี่แหละเมื่อขันธ์ทั้งห้านี่วิบัติแปรปรวนไปจิตใจก็พลอยหวั่นไหวไปตามด้วยเป็นอย่างนั้นมันถึงได้เป็นทุกข์นั่นแหละทีนี้ถ้าหากว่าอบรมสมาธิอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วก็มาสอนใจนี้ให้ปรงให้วางขันธ์ห้าไม่ถือว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นแต่เพียงว่าสังขารหรือว่าสภาพที่ปรุงแต่งอาศัยบุญบาปปรุงแต่งธาตุสี่ดินน้ำไฟลมขึ้นเป็นรูปเป็นร่างอันนี้เพื่อให้จิตดวงนี้ได้อาศัยอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป็นตนจริงจังอะไรเมื่อมันแตกทำลายลงมันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำอยู่ของเก่ามันไม่มีวิเศษวิโสอะไรเลยร่างกายอันนี้นะเห็นอย่างนี้นะก็จึงเรียกว่าเป็นผู้รู้เป็นผู้ไม่หลงเป็นผู้ไม่หลงทางเดินออกจากทุกข์เมื่อเห็นอย่างนี้นี่เวลาขันธ์ห้านี้มันวิบัติลงจิตก็ไม่เดือดร้อนนะเพราะไม่ได้ถือว่าตัวตนเจ็บป่วยหรือไม่ได้นึกว่าตัวตนกำลังจะตายอยู่อย่างโน้นอย่างนี้มันเห็นตรงกันข้ามเห็นว่าธาตุสี่ขันธ์ห้ามันกำลังจะแตกจะดับอยู่มันเห็นลงอย่างนี้มันจึงไม่หวั่นไหวไปตามขันธ์ทั้งห้านั้นเมื่อทำจิตได้จิตไม่หวั่นไหวแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์จิตนี้นะทุกขังแปลว่าทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้นี่ลองแปลดูสิคำว่าทุกข์คำนี้นะก็เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ไม่ได้อดทนต่อความกระทบกระทั่งของขันธ์ห้าอันนี้ไม่ได้แล้ววันไหวไปมาอย่างนี้นะมันก็เป็นทุกข์แหละจิตนี้นะเป็นอย่างนั้นตรงกันข้ามถ้าว่าจิตนี้รู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วไม่หวั่นไหวอดได้ทนได้ทำยังไงได้เพราะว่าบุญกรรมที่สร้างมาแต่หนหลังนั่นมันยังไม่หมดอายุของมันก็ยังไม่แตกไม่ดับก่อนรูปกายอันนี้นะแต่เมื่อมันยังไม่แตกไม่ดับนี่ถึงเวลามันวิบัติแปรผันไปมันก็วิบัติไปเป็นธรรมดาไปอย่างนั้นเมื่อมันหมดบุญกุศลอันนั้นลงจริงๆแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องแตกดับทำลายลงอันนี้ก็เป็นกฎธรรมดาอยู่แล้ว ก็เรามาเจริญปัญญานี่นะให้มันเห็นแจ้งขึ้นในใจอย่างนี้ให้มันเห็นแจ้งอยู่เสมอนะไม่ใช่ว่าบางคราวก็เห็นบางคราวก็ไม่เห็นกำหนดพิจารณาเวลาไหนก็ให้เห็นแจ้งอยู่เวลานั้นเมื่อมันเห็นแจ้งอยู่เสมออย่างนี้มันก็ไม่หลงแหละไม่หลงเรียกว่าเราเตรียมตัวอยู่ตลอดทุกเวลานาทีเพราะเนื่องจากว่าเรารู้ไม่ได้เลยว่าความตายมันจะมาถึงเวลาไหนหรือว่าความเจ็บป่วยไข้นี่นะมันจะเกิดขึ้นเวลาไหนเราก็รู้ไม่ได้ บางคนก็เกิดโรคหัวใจวายอยู่ดีๆก็ล้มลงแล้วตายไปเฉยๆก็มีอยู่ด่านอื่นอันโมนี้นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่เสมอระมัดระวัง
จิตใจตัวเองอย่าให้มันไปเกาะไปคล้องอะไรต่ออะไรในโลกนี้ให้มันตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลรักษาความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจนั้นไว้ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องดังกล่าวมานั่นนะเมื่อเราได้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในใจแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้อย่าให้มันเสื่อมอย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทแล้วมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อรู้ว่าสังขารนามรูปนี่มันจะต้องแตกต้องดับแน่นอนนี่เราทำความรู้แจ้งในใจอยู่อย่างนี้ รู้ว่านามรูปนี้ไม่ใช่ของเรานี่มันต้องกำหนดรู้เรื่อยไปทีเดียว เมื่อกำหนดรู้อยู่อย่างนี้เมื่อถึงเวลามันจะแตกจะดับมาจริงๆมันก็ตั้งใจได้เลยบัดนี้ไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกไม่เสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะเห็นแจ้งว่าไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายธาตุสี่ขันธ์ห้ามันแตกกระจายออกจากกันเฉยๆมันต้องเห็นอย่างนี้ในใจนั้นแล้วก็ใจก็ไม่หวั่นไหวแล้วใจก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวอะไรมีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตของตนไว้เต็มที่เลยกำหนดรู้กำหนดเห็นความจริงของสังขารอยู่อย่างนั้นไปจนหมดลมหายใจนู่นทำใจได้อย่างนี้นี่มันก็ไม่เป็นทุกข์แหละเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ไม่เป็นทุกข์ใจนั่นนะไม่เป็นทุกข์แต่รู้สึกว่าเป็นทุกข์อยู่รู้สึกว่ามีทุกข์อยู่แต่ใจหากไม่เป็นทุกข์คำนี้มันก็ฟังยากอยู่เหมือนกันนะนั่นแหละ หมายความว่าเราถือเอาลักษณะของทุกข์เรากำหนดรู้ได้อาการกายกระวนกระวายอยู่นั่นน่ะนั่นแหละคือลักษณะแห่งความทุกข์ของร่างกายวันนี้การที่เราควบคุมจิตใจได้ไม่ให้จิตนี้หวั่นไหวไปตามอาการของร่างกายนั่นแหละเรียกว่าจิตไม่เป็นทุกข์จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีโดยลำพังถ้าจิตหวั่นไหวไปตามร่างกายทั้งกายก็เป็นทุกข์ทั้งใจก็เป็นทุกข์บัดนี้ทุกข์ทั้งสองอย่างเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นบัดนี้เรามาฝึกใจนี้ลงไปอันร่างกายนี่มันจะฝึกยังไงมันก็ไม่ฟังมันก็แปรผันหวั่นไหวไปตามหน้าที่ของมันอยู่อย่างนั้นนะแต่ว่าใจคนเรานี่สามารถฝึกให้ตั้งมั่นได้สามารถฝึกให้ฉลาดให้รู้เท่าสังขารนามรูปอันนี้ได้ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้ถ้าหากว่าฝึกไม่ได้แล้วไซร้พระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเทศนาสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายให้ฝึกตนถ้าหากว่าฝึกไม่ได้จริงๆนะพระองค์ไม่สอนเลยก็มาในเมื่อพระองค์ฝึกพระองค์ได้แล้ววันนี้คนอื่นทำไมจะฝึกตัวเองไม่ได้นั่นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละดังนั้นเมื่อพระองค์รู้ว่าพระองค์ฝึกพระองค์ได้ด้วยอุบายอันใดพระองค์ก็แสดงอุบายอันนั้นให้ผู้อื่นฟังผู้อื่นได้ฟังแล้วก็เอาไปฝึกตนตามแนวที่พระองค์เจ้าฝึกมานั่นถ้าฝึกจริงๆตามแนวนั้นจริงๆเข้ามันก็สามารถดับทุกข์ได้จริงๆนี่มันเป็นอย่างนั้น คำว่าดับทุกข์นั่นหมายความว่าจิตไม่หวั่นไหวนั่นเองแหละจะให้มันไม่รู้สึกต่อความทุกข์นั้นเสียเลยนั้นไม่ได้มีแต่ท่านผู้เข้านิโรธสมาบัติเท่านั้นแหละจะไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ของร่างกายอันนี้นะแต่ถ้าออกจาก
นิโรธสมาบัติ ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติมาแล้ว ก็มาสัมผัสกับความทุกข์ความแปรปรวนของร่างกายเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าท่านหักอดกั้นทนทานต่อความกระทบกระทั่งของร่างกายนั้นได้ ซึ่งไม่เหมือนอย่างคนธรรมดาสามัญคนธรรมดาสามัญนี่เมื่อร่างกายนี้แปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตนี้เข้าจิตไม่มีกำลังอดทนไม่ได้ก็หวั่นไหวไปเสียใจเศร้าโศกไปสะดุ้งหวาดกลัวไปอย่างนี้นะในระหว่างพระอริยบุคคลกับคนธรรมดาสามัญนี่มันแตกต่างกันอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจเมื่อเรารู้แนวทางอย่างนี้แล้วพึ่งตั้งอกตั้งใจฝึกตนทรมานตนเข้าไปอย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอนอย่าเห็นแก่อยู่แก่กินอย่าไปเห็นแก่ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินในโลกนี่ไม่มีสิ้นสุดแล้วเมื่อมาพิจารณาดูผลของมันแล้วไม่มีผลอันดีงามอะไรก็ไม่มีความเพลิดเพลินนี่นะมีแต่ทางเสียการที่บุคคลใดมาฝึกใจทำใจให้สงบลงได้อันนี้มีผลดีมากนี่แหละมีผลดีจริงๆเพราะเมื่อใจสงบแล้วมันเป็นสุขสบายเหตุนั้นจึงว่ามันมีผลนั่นแหละไอ้ความเพลิดเพลินมัวเมาไปส่งใจไปภายนอกนู่นไปเพลิดเพลินยินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกอันนั้นน่ะเมื่อเพลิดเพลินเมื่อไปพอใจยินดีแล้วอย่างนี้ไปแสวงหาเมื่อไม่ได้สมหวังแล้วก็เป็นทุกข์แล้ววันนี้เดือดร้อนนะเอาได้มาแล้วมารักษาไว้เอารักษาไปมาหน่อยหนึ่งก็วิบัติแปรปรวนไปก็พลัดพรากจากกันไป ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนแม้แต่อย่างเดียวรูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรสก็ดีสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใดๆก็ดีสิ่งต่างๆหมดนี้นะไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืนเลยแต่แล้วทำไมจิตใจมันจึงหลงไปชอบไปยินดีล่ะไอ้ที่มันหลงอย่างนั้นก็เพราะว่าคนส่วนมากไม่ได้ภาวนาไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาสงบอยู่ภายในไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นดังนั้นจึงไม่เห็นโทษแห่งความเพลิดเพลินมัวเมาไปในรูปเสียงกลิ่นรสดังกล่าวนั้นถ้าผู้ใดทวนกระแสจิตเข้ามาตั้งมั่นอยู่ภายในมาเพ่งพิจารณาอัตภาพร่างกายนี่เห็นเป็นของไม่เที่ยงไว้อย่างยืนแล้วมันก็มองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกนั้นไม่เที่ยงไปอย่างยืนเหมือนกันมีเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยนี่มันยอมเห็นอย่างนี้เหตุนั้นมันจึงดับทุกข์ทางใจได้ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้พระโอวาทโดยย่อที่พระพุทธองค์ทรงแสดงในวันมาฆบูชานั้นทรงสั่งสอนให้ละความชั่วทำความดีแล้วก็ชำระจิตใจให้ผ่องใสสะอาดจากกิเลสบาปอธรรมทั้งหลายอันนี้เป็นโอวาทโดยย่อๆโอวาทที่เป็นจำนวนมากนั้นก็มารวมลงในโอวาทย่อๆ3อย่างนี้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมะหลายเรื่องความมุ่งหมายก็เพื่อจะให้ผู้ฟังทั้งหลายนั้นได้มาพิจารณาตัวเองว่าความชั่วมีในตัวของตนอย่างไรบ้างเมื่อได้ทราบคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็มาพิจารณาดูว่าความชั่วที่พระพุทธองค์แสดงให้เราฟัง
เราได้ละแล้วหรือยัง หรือว่ายังทำอยู่ นี่แหละเราต้องมาสำรวจตรวจตาดูตนของตนเองให้รู้ให้เข้าใจให้รู้เรื่องของตัวเองบุคคลที่มีใจผูกพันอยู่ในกามคุณจะเป็นผู้ที่มีจิตใจเหลาะแหละเหลวไหลใจไม่ตั้งมั่นพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงไปง่ายเพราะฉะนั้นให้พากันฝึกฝนจิตใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปเป็นสมาธิเจริญปัญญาให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วก็จะได้รู้แจ้งความจริงถึงจะพ้นภัยในวัฏสงสารอันนี้เพราะว่าคนเราเมื่อมีบุญมีคุณเป็นทุนในจิตใจแล้วมันอยู่เฉยๆไม่ได้บุญกุศลอันนั้นจะกระตุ้นใจให้ทำความดีเรื่อยไปไม่ประมาทเลยเป็นอย่างนั้นแล้วบุญกุศลหนหลังก็มาตกแต่งหรือมาบำรุงรักษาร่างกายนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขโรคภัยร้ายแรงไม่ค่อยเบียดเบียนร่างกายมีกำลังวังชาดีประกอบกุศลกิจต่างๆได้เต็มที่เมื่อมันพร้อมอย่างนี้แล้วมันก็สั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นโดยลำดับไปโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ